สถานที่จัดงานแต่งที่เป็นเรือนไทยสมัยนี้ราคาหลักแสนใช่ไหมทุกคนแต่ถ้าจะบอกว่าเรือนไทยแห่งนี้ราคาแพ็กเกจแค่หลักหมื่นเท่านั้นทุกคนคิดว่าเชื่อและคุ้มไหมแล้วถ้าหลักหมื่นจริงราคาจะบานปลายหรือเปล่าวันนี้มีคำตอบให้สำหรับชาวศรีนครินทร์เรือนไทยแห่งนี้ชื่อเรือนศรีนครินทร์สุขุมวิทนะทุกคนอยู่ปากซอยแบริ่งซอย60แพ็กเกจเขามีตั้งแต่แห่ขันหมากมีอุปกรณ์แห่ขันหมากให้พิธีส่งตอนเช้ามีสถานที่สำหรับพิธีส่งพร้อมพิธีมั่นพิธีแจงสินสอดและพิธีรับไหว้กับฉากสวยๆในเรือนไทยแบบนี้เลยพิธีรดน้ำสังเป็นอีกหนึ่งฉากที่เราจัดให้พร้อมอุปกรณ์รดน้ำสังด้วยนะทุกคนแล้วก็ส่งตัวเจ้าบ่าวเจ้าสาวเข้าหอมีห้องรับรองให้แบบนี้เลยช่วงบ่ายเป็นจัดเลี้ยงเรามีห้องรับรองให้แบบนี้พร้อมจัดเลี้ยงเป็นแบบโต๊ะจีนนะทุกคนสามารถเลือกเมนูอาหารได้ด้วยนะยังไม่พอนะทุกคนช่วงเช้าเราก็จะมีข้าวต้มและขนมน้ำกาแฟให้ด้วยพร้อมสถานที่เรือนไทยสวยๆกับฉากถ่ายรูปต่างๆพร้อมสถานที่จอดรถให้ได้มากกว่า50คันแพ็กเกจนี้สำหรับ50ท่านราคาไม่ถึง 80,000 เองนะทุกคนใครมีแผนว่าจะแต่งงานก็สามารถมาดูก่อนได้เราคุมงบให้ไม่บานปลายบอกเลยว่าที่นี่คุ้มสุดๆรีบจองเลยนะเพราะว่าช่วงนี้โปรโมชั่นด้วย